วัสดีครับพบกับผมดนจากช่องกัปตัน DIY นะครับก็สำหรับในช่วงนี้นะฮะมันจะเป็นช่วงที่หน้าฝนนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยนะครับก็ใช้รถมา1ปี2ปีนะครับก็เริ่มมีอาการของรอยปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับมันเริ่มมีอาการเสื่อมนะครับจะสังเกตได้ไงว่ามันมีอาการเสื่อมนะครับก็1คือปัดแล้วมันไม่เกลี้ยง2ก็คือมีเสียงดังนะครับคืดคลานคืดคลานเหยียดจบครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนด้วยตัวเองง่ายๆไม่เกิน2นาทีนะฮะแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมเนื้อหาด้านในนะครับฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับและใครที่เข้ามาช่องกัปตันDIYเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามแล้วก็กริ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปที่ผมจะอัปเดตในครั้งต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยสำหรับรถยนต์ MG ZSEV เนี่ยนะครับตัวที่เป็นไฟฟ้านะครับใบปัดน้ำฝน2ข้างเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับด้านขวากับด้านซ้ายจะมีขนาดไม่เท่ากันแล้วก็เนื่องจากเป็น SUV นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีใบปัดน้ำฝนอีก1ชิ้นนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะเปลี่ยนแค่คู่หน้าเท่านั้นนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันยังดีอยู่นะครับก็แล้วเทคนิคในการเปลี่ยนนะครับของ ZSEV เนี่ยจะต้องพิเศษนิดนึงเพราะว่าถ้าจอดอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะดึงไม่ได้เนี่ยมันจะดึงไม่ได้นะครับมันจะติดโคนด้านนี้นะครับเช่นเดียวกันเวลาล้างรถเนี่ยมันก็จะดึงที่ปัดน้ำฝนออกมาไม่ได้มันต้องมีวิธีการนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับถ้าเราจะเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนนะครับหรือเราจะต้องยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นมาเนี่ยเวลาล้างรถก็แล้วแต่นะครับเราต้องเปิดรถก่อนนะครับให้เราออนรถขึ้นมาก่อนนะครับให้มันมีไฟเข้ารถก่อนแล้วให้เราดันที่ปัดน้ำฝนขึ้นมา1ครั้งนะครับใบปัดน้ำฝนมันก็จะค้างอยู่ลักษณะนี้จากนั้นนะครับเราก็จะสามารถยกก้านปัดขึ้นมาได้แบบนี้อันนี้ก็จะใช้ในกรณีที่เราจะล้างรถก็ได้นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนก็ได้ลักษณะนี้ขั้นตอนในการเปลี่ยนนะครับง่ายมากเลยนะให้เรากดปุ่มตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวปลดล็อกนะครับแต่ก่อนอื่นเราดันขึ้นมาก่อนเราดันก้านปัดน้ำฝนขึ้นมานิดนึงยกขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็กดตรงนี้ยกออกมานะฮะแล้วเราก็ดึงขึ้นมาแค่นี้เองออกแล้วนะครับข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสองข้างไม่เท่ากันนะครับจะเป็น24นิ้วกับ14นิ้วเดี๋ยวเราเอาของใหม่มาใส่อันนี้ก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนนะครับใบปัดอันใหม่เลยนะครับนี่ผมซื้อมาให้มันสีแตกต่างกันนะครับจริงๆมันมีสีเดียบสีดำทั้งคู่ก็ได้หรือน้ำเงินทั้งคู่แดงทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราก็ผมจะเอามาเป็นแบบที่มันคนละสีกันนะครับเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับจะสังเกตว่าเนี่ยเขามีสัญลักษณ์ให้นะครับด้านนี้ขึ้นด้านบนนะมันก็มีปุ่มกดปลดล็อกแบบนี้เหมือนกันนะครับขั้วจะเป็นขั้วนี่ H15 นะครับ H15 อ่ะมาเริ่มใส่กันเลยอันยาวอยู่ฝั่งนี้นะวิธีการใส่นะครับก็ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับกดล็อกเข้าไปด้านในตรงนี้ให้สุดนะครับแล้วก็มันจะมีร่องของมันแล้วก็กดให้ดังแกร๊กแค่นี้เองนะครับ wow. อันเล็กนี่ก็เหมือนกันนะครับขั้ว S15 นะ S15 จับขึ้นเหมือนกันเสร็จแล้วครับถ้าเปลี่ยนจริงๆนี่ไม่ถึง2นาทีนะครับง่ายมากมันจะมีตัวพลาสติกครอบไว้กันให้นะครับอย่าลืมมาออกด้วยนะแล้วเราก็เข้าไปในรถครับปรับก้านปัดน้ำฝนกลับเข้าไปมันก็จะกลับไปที่เดิมไปแล้วเราก็นี่จะได้ใบปัดน้ำฝนอันใหม่นะครับแล้วก็สีสันสวยงามอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับประมาณนี้เลยง่ายๆทำเองได้ยังไงบ้างครับท่านผู้ชมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่อยากจะเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนด้วยตัวเองนะครับอันนี้ราคาหลักร้อยนะแต่ถ้าเราไปสั่งจากศูนย์บริการเป็นพันเลยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องกัปตัน DIY ด้วยนะครับแล้วตอนนี้
ผมมีช่องใหม่แล้วนะชื่อว่า FET by Caption DIY นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับการกินพาไปกินนะครับแล้วก็เรื่องขอมีอาจจะมีเรื่องของการบินบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ช่องหลักๆก็ยังเป็นช่องนี้อยู่นะครับถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็สามารถกดเลี้ยงกาแฟผมได้ที่ใต้ description ด้านล่างนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ